สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะวันนี้นะคะวุ้นมีแนะนำหนังสือ3ภาษาหรือว่าหนังสือพูดได้นั่นเองนะคะจะประกอบไปด้วยหนังสือ1เล่มนะคะแล้วก็ปากกาอีก1ด้ามนะคะเราจะไปดูด้านในกันเลยค่ะว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับพยัญชนะภาษาไทยนะคะพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะอาชีพต่างๆสีต่างๆนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวเลขนะคะเราเริ่มจากหน้าแรกกันเลยนะคะสตาร์ทค่ะกอไก่ขอไข่ขอขวดช่วยกันหาหน่อยชอชิงถูกต้องฉลาดจริงๆช่วยกันหาหน่อยมอม้ายอยักษ์ยักษ์ไปนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเออัดแล้วอาจจะบีออกเสียงไปพร้อมๆกับน้องๆหนูๆนะคะเพื่อช่วยในการจดจำนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นคำศัพท์ต่างๆนะคะในชีวิตประจำวันนะคะอารมณ์การแสดงอารมณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะคะตัวเลขนะคะ2 3แล้วก็จะมีในหมวดของภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะลองเปลี่ยนโหมดดูนะคะ Kids let's learn together ภาษาอังกฤษค่ะ 2 3ต่อไปเป็นภาษาจีนนะคะ小朋友我们一起学习吧1 5 6อันนี้ก็จะมีในส่วนของเพลงด้วยนะคะสีต่างๆนะคะแล้วก็รูปเลขาคณิตต่างๆก็มีนะคะแล้วก็อาชีพนะคะในทุกๆโหมดทุกๆหน้าเนี่ยนะคะเราก็จะมีโหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะการถามตอบนะคะแล้วก็มีเพลงนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะรูปภาพจะเป็นสีสันสดใสนะคะเพิ่มความจำให้กับน้องๆหนูๆนะคะหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของผลไม้นะคะสาลี่ลูกพีชกล้วยเปลี่ยนภาษาค่ะ Let's learn together pear เรามาเรียนไปด้วยกันนะคะ peach banana 小朋友我们一起学习吧梨桃子香蕉นะคะนอกจากนี้นะคะเดี๋ยวปากกาตรงนี้นะคะเรามีไว้ทำอะไรนะคะก็ตรงนี้เราสามารถที่จะเริ่มตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะฝึกเขียนนะคะ A B C นะคะเสร็จแล้วปากกาตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะลบได้นะคะคือในแท่งเดียวเนี่ยเป็นทั้งปากกาแล้วก็เป็นทั้งยางลบนะคะสะดวกมากๆเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับการรีวิวนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะที่ต้องการที่จะสอบถามเข้ามาหรือว่าสั่งซื้อนะคะสามารถที่จะสอบถามมาทางอินบ็อกซ์หรือไม่ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็หนังสือจินดา3ภาษานี้นะคะใช้ฐานจำนวน3ก้อนนะคะถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ